อันนี้ก็จะมีเก้งกับกวางนะคะเก้งจะเป็นตัวเมียนะคะกวางจะเป็นตัวผู้เก้งถ้าเป็นตัวผู้จะมีเขาเหมือนกับกวางเลยค่ะตอนนี้ก็นี่คือน้องกวางมาเรียนปลานี่ทีนิดนึงหนูทำเสร็จแล้วเหรอล้างแล้วไม่หนูก็เคลียร์ให้มันสะอาดสิลูกกลิ่นตัวใช้ได้นะเนี่ยเล่นโคลนมาจากไหนอีกนะพี่กวางด้วยเล่นโคลนมาจากไหนอีกนะแก้ร้อนเลยหางเขาไม่เปียกเลยนะเอาให้มันครบ1 นาทีนะคะมันจะได้ลงเดี๋ยวแม่จะลงในเพจค่ะณตอนนี้เลยนะคะพี่กวางเข้ามาเนี่ยก็คือดูดมาจากที่เดียวกับน้ำบ้านเขาตรงนู้นใช่ไหมลูกจริงไหมไอ้ตรงนี้บ่อตรงนู้นบ่อตรงที่เขาไปทำเต็นท์บ่อที่ทำเต็นท์ทวีไงที่ทวีกันทั้งหลังสุดอ๋อก็มาใครอยู่เหมือนกันนะลุงเขาดูดมาเขาดูดจากนู้นมาทางนี้มาถึงในเนี่ยตรงเนี้ยตรงปากทางเนี่ยแล้วก็สร้างปั๊มดูดขึ้นไปเรื่อยๆพี่ปลามีหิ่งห้อยด้วยมีหิ่งห้อยมีต้นนั้นเลยมีหิ่งห้อยต้นลำพูอะไรนะลำพูด้วยได้เห็นไหมไปหิ่งห้อยอ่ะต้นลำพูด้วยไม่มีปิดไฟหน้าบ้านเนี่ยนั่นเห็นไหมลูกปิดไฟหน้าบ้านทำไมอ่ะลุงเห็นไหมไม่เห็นอยู่ดีเพราะว่าอันนี้มันสว่างโอ้นู่นสว่าง